person บุคคล person generally relate to the subject of law or legal regulations. A person means something that can have legal rights and obligations. บุคคลโดยทั่วไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายหรือกฎระเบียบในทางกฎหมายบุคคลหมายถึงสิ่งที่สามารถมีสิทธิและหน้าที่ได้ตามกฎหมาย give consent ให้ความยินยอม A person who has the legal right to act on his or her behalf to grant or give consent to a person with impaired ability บุคคลซึ่งตามกฎหมายมีสิทธิที่จะทำการแทนให้คำอนุญาตหรือให้ความยินยอมแก่บุคคลผู้มีความสามารถบกพร่อง minor ผู้เยาว์ The minor is a young person with experience and lack of mental control. It is considered a slack because it is not mature. ผู้เยาว์คือบุคคลที่อ่อนอายุอ่อนประสบการณ์และขาดการควบคุมสภาพจิตใจจึงถือว่าเป็นผู้หย่อนความสามารถเพราะยังไม่บรรลุนิติภาวะ has the right method. Youth and persons with disabilities or disabilities have the right to receive basic education from the state to act freely by law. เยาวชนและบุคคลซึ่งพิการหรือทุพพลภาพมีสิทธิได้รับการศึกษาอบรมขั้นพื้นฐานจากรัฐที่จะกระทำการได้อย่างอิสระโดยได้รับการรับรองตามกฎหมาย Under age บรรลุนิติภาวะ Under age majority must be over 20 years of legal age ผู้บรรลุนิติภาวะต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไปตามกฎหมาย The stakeholders ตามคำเรียกร้องของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย He meets the demands of the stakeholders เขาตอบสนองความต้องการของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย Parent บุพการี Parent support from the beginning of life in the womb and parenting education การสนับสนุนจากพ่อแม่ตั้งแต่เริ่มแรกของชีวิตในครรภ์และการเลี้ยงดูและให้การศึกษา Custody อยู่ในความดูแล The underage must be in the custody of the parent ผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครอง Claims for compensation เรียกร้องค่าสินไหมทดแทน He claims for compensation from establishment เขาเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากสถานประกอบการ Ratification สัตยาบัน Confirmation of international agreement or ratification affect verification of legal acts that are void as a result of the legal act was complete at the outset การยืนยันรับรองความตกลงระหว่างประเทศหรือสัตยาบันที่ได้กระทำขึ้นไว้การรับรองนิติกรรมที่เป็นโมกิยะอันเป็นผลให้นิติกรรมนั้นสมบูรณ์มาแต่เริ่มแรก